อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดเรื่องราวสดใหม่จากห้องข่าว P-News เบลล่าปล่อยภาพแช่น้ำโชว์แผ่นหลังเซ็กซี่ทุกเสียงแซวไม่กลัวอากาศหนาวสมกับที่บอกว่าเป็นทริปพักผ่อนแห่งปีจริงๆสำหรับทริปทัวร์ไอซ์แลนด์ที่มาพร้อมกับแฮชแท็กไม่ใช่ไอซ์แลนด์ทำแทนไม่ได้ของคู่รักคู่เลิฟเบลล่ารานีและเวียสุกลวัฒน์กับแก๊งเพื่อนสนิทอีกหลายชีวิตเพราะไม่เพียงแต่จะเป็นทริปที่แฟนๆได้มีโอกาสเห็นภาพถ่ายที่ทั้งหวานทั้งน่ารักทั้งโรแมนติกแถมยังมีวิวทิวทัศน์สวยๆให้ส่องกันจนตาแฉะแล้วล่าสุดในอินสตาแกรมของสาวเบลล่าก็ยังได้มีการโพสต์ภาพถ่ายเหนือความคาดหมายเพราะเป็นภาพของเธอในโหมดเซ็กซี่สวมชุดว่ายน้ำอวดแผ่นหลังและต้นคอขณะนั่งแช่น้ำพักผ่อนร่างกายหลังจากที่เดินทางไกลมาตลอดหลายวันซึ่งก็แน่นอนว่างานนี้มีแฟนคลับของสาวเบลล่าเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมความเซ็กซี่แบบพอดีของเจ้าสุดที่รักกันหนักมากแถมหลายคนก็ยังอดที่จะเล่นมุกแซวเธอไม่ได้ว่าหลบมาแช่น้ำแบบนี้ไม่หนาวบ้างหรือไงจะคนสวยขอบคุณข้อมูลดีๆจากสนุก .com ฝาก P-News Facebook Page และขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่รับชมห้องข่าว P-News ทางมือถืออย่าลืมกด Subscribe ตรงนี้ด้วยนะคะ